สวัสดีครับก็มาพบกับ The Decrum Menswear Channel นะครับวันนี้ผมรัฐจากทีม The Decrum นะครับก็ผมเป็นชูชายเนอร์แล้วก็เป็นเซลล์เกี่ยวกับเรื่องรองเท้าของที่ร้าน The Decrum ครับวันนี้จะมาแนะนำพวกแบรนด์ที่ทางร้านมีแล้วก็ว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยเหมาะกับผู้ชายที่มีรูปเท้าแบบไหนหรือว่าแต่ละแบรนด์เหมาะกับใครบ้างแล้วก็ท้ายคลิปผมก็จะมาแนะนำวิธีดูแลรองเท้าเบื้องต้นที่สามารถทำตามได้ง่ายๆที่บ้านนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับครับก็สำหรับแบรนด์แรกนะครับที่ทางร้านค่อนข้างภูมิใจที่เราได้มาขายเนี่ยก็คือจะเป็น Crockett Jones ครับเป็นแบรนด์จากทางฝั่งอังกฤษผมว่าผู้ชายหลายท่านที่เข้ามาที่ร้านเนี่ยก็น่าจะรู้จักCrockett Jones กันอยู่แล้วครับผมสำหรับโมเดลที่ทางร้านมีเนี่ยหลักๆก็จะเป็นพวกโลเฟอร์แล้วก็พวก Oxford นะครับผมCrockett Jones เนี่ยจะมี2ลายด้วยกันก็คือเมนไลน์เป็นลายการผลิตธรรมดาตัวรองเท้าก็ใช้หนังคาร์ฟที่ค่อนข้างเนื้อละเอียดอยู่แล้วแล้วก็พื้นจะเป็นการเย็บแบบOpen Channel ก็คือจะเห็นรอยได้ปกติกับตัวที่เป็น Hand Grade ก็คือเป็นลายที่เป็นลายการผลิตที่จะค่อนข้างพรีเมียมขึ้นมาของ Crockett Jones ครับผมตัวพื้นก็จะเป็นการเย็บแบบ Close Channel หรือว่าซ่อนรอยได้ทั้งหมดเลยพวก Finishing หรือว่า Material ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นเกรดที่ค่อนข้างพรีเมียมขึ้นมาครับผมโดยรุ่นที่อยากจะมาแนะนำก็จะเป็นพวกทรง Oxford พวก Oddly ครับผมเพราะว่าเป็น Oxford ที่ใส่สบายแล้วก็หน้าเท้าค่อนข้างกว้างก็ Crockett Jones เป็นแบรนด์จากฝั่งอังกฤษนะครับทำให้โดยรวมเนี่ยทรงเขาจะค่อนข้างมีความกลมแล้วก็ราวแล้วก็กว้างมากกว่าแบรนด์ทางฝั่งอเมริกานิดหน่อยครับผมเป็นแบรนด์ที่ผมคิดว่าค่อนข้างเหมาะกับคนที่เท้าอาจจะหลังเท้าอูมหรือว่าหน้าเท้ากว้างหน่อยเพราะว่าในรองเท้าเนี่ยลาสที่เขาใช้จะค่อนข้างรับกับทรงเท้าคนที่เท้าเนื้อเยอะหน่อยได้ดีครับผมสำหรับผู้ชายหลายท่านที่เข้ามาลองแบรนด์ที่หน้าแคบกว่าแล้วใส่ไม่ได้หรือว่าใส่แล้วมีเปิดข้างๆหน่อยอะไรเงี้ยส่วนมากทางร้านก็จะแนะนำเป็น Crockett Jones จะค่อนข้างจบได้ทุกรายครับผมถ้าสำหรับ Crockett Jonesอาจจะสำหรับเมนไลน์ละกันผมอาจจะแนะนำเป็นตัว Cavendish ครับ Cavendish เนี่ยเป็นTassel Loafer ที่ลาสมีความกลมถ้าดูจากตรงโทเชฟเนี่ยจะค่อนข้างกลมไม่ได้แหลมมากแล้วก็ช่วงเอวกับส้นเนี่ยจะมีความกว้างนิดนึงทำให้คนที่หลังเท้าอูมหรือว่าอินสเต็ปสูงหรือว่าเป็นไฮอาร์ชหน่อยเนี่ยพอใส่ปุ๊บก็จะสังเกตได้เลยว่ามันจะไม่ค่อยกดบริเวณอินสเต็ปแล้วก็ข้างในอินโซลรองเท้าก็จะมีซัพพอร์ตช่วงอาร์ชที่ค่อนข้างไม่ถือว่าสูงมากแต่ว่าถือว่าซัพพอร์ตได้ค่อนข้างดีเลยครับแล้วก็โดยรวมเนี่ยหนังของ Crockett Jones ถือว่าเป็นหนังคาร์ฟที่ค่อนข้างละเอียดแล้วก็นิ่มมากๆทำให้ใส่แล้วจะ break in ค่อนข้างไวแล้วก็โดยรวมเนี่ยผมว่าเป็นแบรนด์ที่คนไทยค่อนข้างชอบแล้วก็ถือว่าใส่สบายมากๆแบรนด์หนึ่งครับผมส่วนถ้าเป็นตัวเมนไลน์ตัว Hand Grade ก็จะเป็นรุ่น Oddly ครับผมเป็น Oxford สีดำธรรมดาซึ่งทางร้านก็เชื่อว่าเป็นทรงที่ผู้ชายทุกคนควรแบบมีติดตู้เสื้อผ้าไว้สักหน่อยอยู่แล้วครับผมเป็นรุ่นที่ใช้ลาสแบบ asymmetrical ก็คือมันจะไม่ได้มีความตรงครับจะมีความโค้งเข้ากับเชฟหรือว่า anatomy เท้าได้ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นรองเท้าที่ทำให้เท้าดูเรียวขึ้นโดยที่ไม่ได้บีบหน้าเท้าเพราะว่ามีทั้งความนิ่มแล้วก็เนื้อที่ในรองเท้าเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยก็สำหรับแบรนด์ต่อไปนะครับผมที่อยากจะมาแนะนำก็จะเป็นจอห์นล็อบครับยังคงอยู่กับฝั่งอังกฤษอยู่จอห์นล็อบเนี่ยผมว่าเป็นแบรนด์ที่เป็น ready to wear แล้วก็เป็นแบรนด์ที่สำหรับรองเท้า ready to wear เนี่ยน่าจะอยู่ในเทียร์ที่ค่อนข้างสูงน่าจะเกือบสูงที่สุดแล้วล่ะสำหรับที่ทางร้านนำเข้ามาก็จะมี2รายการผลิตเหมือนกันกับ Crockett Jones นะครับก็คือจะมี Classic Line ก็คือจะเป็นพื้น Close Channel ครับผมเช่นคู่นี้เป็นพื้น Close Channel ก็คือเย็บแบบซ่อนรายได้เหมือนกันแล้วก็ตัวหนังคาร์ฟหรือว่า Material การผลิตต่างๆเนี่ยสำหรับจอห์นล็อบก็ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าจะสูงที่สุดแล้วแต่ว่าก็จะมีอีกลายหนึ่งที่เป็น Prestige Line เนี่ยคือรายการผลิตที่อาจจะมีดีเทลหรือว่าความยากในการผลิตเพิ่มขึ้นมาอีกเช่นการทำสีบริเวณพื้นช่วงเอวที่คอดขึ้นหรือว่า
ล้าทรงพื้นโดยรวมที่มีความกลมรับกับการเดินมากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผมสำหรับจอร์ล็อบเนี่ยผมคิดว่าจะค่อนข้างเหมาะกับคุณผู้ชายที่เท้ากว้างแบบค่อนข้างกว้างเลยแล้วก็เท้าแบบเนื้อเยอะๆหน่อยความสบายของจอร์ล็อบเนี่ยจะไม่ได้ไปทางนิ่มไปเลยเหมือนกับ Pocket and Jones แต่ว่าถ้าอย่างดูเป็นทรงโลเปสนะครับจะเห็นว่าช่วงสตรัคเจอร์ตรงโทกับตรงฮิลเขาเนี่ยจะค่อนข้างมีความแข็งแล้วก็ซัพพอร์ตมากเพราะงั้นคนที่เท้าเนื้อเยอะใส่เนี่ยมันจะเก็บทรงเท้าได้ค่อนข้างดีคือไม่มีการบานออกแล้วก็ไม่ได้รู้สึกบีบข้างในแล้วก็พวกสตรัคเจอร์ตรงโทกับตรงฮิลนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาให้มันเบรกเข้ากับรูปเท้าเรามากขึ้นเพราะฉะนั้นความสบายมันจะเป็นในแง่ของความซัพพอร์ตที่มากกว่าแบรนด์อื่นๆครับสำหรับรุ่นที่ขายดีหรือว่าเป็นไอคอนิกของทางแบรนด์เขาแล้วกันผมคิดว่าน่าจะเป็นรุ่นโลเปสครับก็เป็น Penny Loafer ที่ไอคอนิกมากๆทรงจะกลมๆมีเนื้อที่ในรองเท้าเยอะน่าจะเยอะที่สุดในแบรนด์ที่ทางร้านมีตอนนี้แล้วสำหรับคนที่เท้าใหญ่หรือว่าหารองเท้าใส่ยากเนี่ยจริงก็อยากแนะนำให้เข้ามาลองใส่จอร์ล็อบดูเหมือนกันน่าจะติดใจได้ไม่ยากเลยครับผมแล้วก็เป็นทรงที่ดูจากไกลๆเนี่ยเห็นยังไงก็รู้แน่นอนว่าอันนี้คือจอร์ล็อบโลเปสสำหรับแฟนๆของจอร์ล็อบนะครับภายในเดือนนี้ภายในสิ้นเดือนนะครับก็จะมีทรังก์โชว์สำหรับแบรนด์จอร์ล็อบด้วยก็ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูแล้วก็อาจจะมีโปรแกรมแบบตัดรองเท้า MTO มาเลือกหนังเลือกสร้างสรรค์รองเท้าจอร์ล็อบที่เป็นในสไตล์ของเรามากขึ้นได้ครับผมครับผมก็สำหรับอีกแบรนด์หนึ่งที่อันนี้จะเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาที่ร้านนะครับผมก็จะเป็นแบรนด์ Oriental Shoemaker จากทางญี่ปุ่นครับผมก็จะเป็นรุ่นนี้เลยทรงก็จะเป็น Penny Loafer ครับผมแล้วก็หนังที่ใช้จะเป็นหนังเกรนหนังคราฟเกรนสีขาวครับผมสำหรับคนที่อยากหาออปชั่นที่อาจจะแตกต่างจากรองเท้า traditional ทางฝั่งอังกฤษนิดนึงเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็เป็นออปชั่นที่ดีเหมือนกันฟิตติ้งโดยรวมเนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกับ Pocket and Jones แต่ว่าถ้าสังเกตช่วงฮิลคัพหรือว่าช่วงส้นเนี่ยเขาจะมีความกระชับกว่านิดหน่อยแล้วก็ตัวพื้นอันนี้จะมีตอนนี้ทางร้านจะนำเข้ามารุ่นเดียวนะครับผมตัวพื้นจะเป็น Closed Channel ครับผมก็ค่อนข้างให้ความเนียบแล้วก็เรื่องงาน craftsmanship อะไรเงี้ยผมว่าทางญี่ปุ่นค่อนข้างเนียบแล้วก็ไว้ใจได้อยู่แล้วครับผมคนที่หน้าเท้ากว้างอาจจะหน้าเท้าปกติค่อนไปทางกว้างหรือว่าหลังเท้าสูงเนี่ยผมว่าถ้าได้ลองแบรนด์นี้ก็น่าจะติดใจแล้วก็น่าจะตอบโจทย์ดีเหมือนกันครับผมก็สำหรับแบรนด์ต่อไปนะครับที่อยากจะแนะนำก็ผมเชื่อว่าเป็นแบรนด์ที่ผู้ชายหลายท่านที่เข้ามาที่ร้านเราเนี่ยน่าจะรู้จักแล้วก็เคยเห็นกันบ่อยแล้วแหละเป็น Bourdon & Langer นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นได้ทั้งตัวเริ่มแล้วก็ตัวจบสำหรับทรง Belgian Loafer เลยความไอคอนิกของเขาคือหัวที่ค่อนข้างสลิมแล้วก็ตรงส้นที่เป็น Cuban heel นะครับผมสำหรับแบรนด์นี้ผมคิดว่าค่อนข้างเหมาะกับคุณผู้ชายที่อาจจะมีความสำอางนิดนึงแล้วก็อาจจะต้องมีรูปเท้าที่ค่อนไปทางเรียวนิดนึงเพราะว่าจากตรงหัวความสลิมของเขาเนี่ยอาจจะทำให้คนที่เนื้อเท้าเยอะหน่อยหรือว่าเท้ากว้างนิดนึงเนี่ยใส่แล้วรู้สึกบีบได้แต่ว่าด้วย material ของตัวรองเท้ามันค่อนข้างมีความนิ่มอยู่แล้วเชื่อว่าผู้ชายหลายท่านที่เข้ามาลองใส่ที่ร้านเนี่ยก็น่าจะชอบฟิตติ้งแล้วก็ความเบาความยืดหยุ่นของมันเหมือนกันครับผมครับผมก็ขึ้นมากับชั้นบนกันบ้างนะครับชั้นบนเนี่ยตอนนี้จะหลักๆจะเป็นแบรนด์ Focachin กับ Alden นะครับผมสำหรับชูรูมเดิมของเราแล้วก็แบรนด์ด้านล่างที่ผมเพิ่งแนะนำไปเมื่อกี้ก็จะเป็นชูรูมใหม่ที่ทางร้านเนี่ยขยายขึ้นหลักๆก็จะเป็นพวกแบรนด์อังกฤษPocket and Jones Jollop Bourdon & Langer อะไรพวกนี้ก็จะอยู่ชั้นล่างนะครับผมทีนี้Alden ครับผมก็จะเป็นแบรนด์จากฝั่งอเมริกาที่ผมเชื่อว่าผู้ชายหลายท่านที่ชื่นชอบในรองเท้าหนังเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเพราะเป็นแบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากมีกลุ่มคนเล่นเฉพาะค่อนข้างเยอะอะไรอย่างนี้ครับผมสำหรับทรงที่ไอคอนิกที่สุดผมเชื่อว่าไม่น่ามีอันไหนที่เกินเลยไปจากทรง Full Strap ครับผม Full Strap Penny Loafer ของ Alden เนี่ยเป็นทรงที่ท
างร้านค่อนข้างคิดว่าได้รับความนิยมแล้วก็เป็นทรงที่เหมาะกับคุณผู้ชายที่อาจจะเริ่มหันมาแต่งตัวแนวนี้คู่นี้จะใส่ได้ค่อนข้างหลายโอกาสมากๆเลยด้วยความที่เขาเป็นทรงแบบ low vamp หรือว่าตรงช่วงนี้มันค่อนข้างสั้นทำให้เห็นเนื้อเท้าเยอะแล้วก็ทำให้เท้าดูเพรียวดีครับผมแต่ว่าตัวทรงนี้ก็จะผมว่าแบรนด์ Alden โดยรวมโดยเฉพาะพวกทรง full strap หรือว่า tassel loafer ที่ใช้ last รองเท้าเป็น Aberdeen last เนี่ยจะค่อนข้างเหมาะกับผู้ชายที่เท้าค่อนข้างแคบแล้วก็หน้าเท้าเล็กนิดหนึ่งอาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่เท้าบานหรือว่าเท้าล้มมากเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าด้วยความที่หน้าสั้นเนี่ยคุณผู้ชายท่านไหนที่ instep สูงเนี่ยผมคิดว่าสามารถใส่รุ่นนี้น่าจะเข้าเท้าได้ดีมากๆเลยเพราะว่าพอหน้าสั้นเนี่ยมันทำให้ตรงลิ้นช่วงนี้มันไม่ไปกดหลังเท้าคือหลังเท้าเราจะอยู่เลยตัวรองเท้าขึ้นมาแล้วก็เป็นคู่นี้ก็เป็นหนังเชลคอร์ดแวนด้วยซึ่งผมถือว่าเป็นไอคอนิกของ Alden เหมือนกันเพราะว่าเขาก็เป็นรองเท้าแบรนด์แรกที่เอาหนังเชลคอร์ดแวนหรือว่าหนังสะโพกม้าเนี่ยมาทำเป็นรองเท้าการตัดเย็บของ Alden ค่อนข้างเน้นไปที่ความแข็งแรงและน้ำหนักของตัวรองเท้าเนี่ยจะสูงกว่าแบรนด์ทางฝั่งอังกฤษนิดหน่อยครับผมก็จะค่อนข้างบึกบึนดีเหมือนกันครับผมอีกทรงก็จะเป็น Tassel Loafer ครับทรง Tassel Loafer เนี่ยเป็นทรงที่ใช้ last เดียวกันกับตัว Foot Strap เมื่อกี้ก็คือเป็น Aberdeen เหมือนกันหน้าเท้าก็จะค่อนไปในทางแคบนิดนึงคือความกว้างเนี่ยเป็นความกว้างดีแล้วก็ตรงส้นของ Alden จะเป็นความกว้าง4ก็คือส้นเนี่ยจะค่อนข้างแคบเพื่อให้มันล็อกเท้าได้ดีขึ้นครับผมสำหรับผู้ชายที่ชอบในความไอคอนิกหรือว่าสตอรี่ของแบรนด์เนี่ยตัว Tassel Loafer ก็เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์เหมือนกันเพราะว่าก็เป็นทรงที่ Alden เนี่ยเป็นผู้คิดค้นขึ้นมาเหมือนกันครับผมสำหรับแบรนด์สุดท้ายที่ผมอยากแนะนำนะครับก็จะเป็นแบรนด์ฟูกาชินจากทางญี่ปุ่นครับผมตัวฟูกาชินเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นรองเท้าที่เหมาะสำหรับคุณผู้ชายที่อยากจะเริ่มต้นหันมาใส่รองเท้าหนังมากๆเลยละกันเพราะว่าด้วยราคาแล้วก็ materials การตัดเย็บเนี่ยอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆครับผมหลักๆฟูกาชินพวกทรงที่ขายดีก็จะเป็นโลเฟอร์ครับผมตัวโลเฟอร์เนี่ยทางร้านจะมี2รุ่นไม่นับส่งนะครับผมถ้าตัวรุ่นรองเท้าจะมี2รุ่นคือรุ่นtraditional Goodyear welt ก็คือการตัดเย็บเป็น Goodyear welt พื้นรองเท้าก็จะเป็นหนังพื้นอินโซข้างในก็จะเป็นหนังเป็น vegetable tan leather เหมือนกันแล้วก็มี lining เต็มทั้งหมดเป็น full lining ก็คือเป็นการตัดเย็บที่แข็งแรงทนทานแล้วก็ใส่ไประยะยาวพอรองเท้า break in แล้วเนี่ยจะใส่สบายมากๆเพราะว่าตัวนี้เป็น last ใหม่ที่หน้าเท้ากว้างแล้วก็เขาจะทำช่วงเอวกับส้นรองเท้ามาค่อนข้างแคบเพื่อให้มันล็อกเท้าได้ดีขึ้นแล้วก็ทรงก็จะดูเรียวสวยขึ้นครับผมกับอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นโลเฟอร์แบบอันไลน์ก็คือไม่มีหนังซับในครับไม่มีหนังซับในจะทำให้ตัวรองเท้าเนี่ยค่อนข้างมีความนิ่มแล้วก็ไม่ต้องใช้เวลาในการเบรกอินนานเท่าไหร่นะครับถ้าสังเกตก็คือมันจะนิ่มไปเลยบวกกับโครงสร้างที่เป็นโบโลนีส Goodyear welt เนี่ยทำให้ตัวรองเท้าเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากๆตั้งแต่เริ่มครับผมแทบไม่ต้องเบรกอินเลยดีกว่าแล้วก็การตัดเย็บยังเป็นได้ความแข็งแรงของ Goodyear welted เหมือนเดิมก็คือสามารถใส่แล้วก็เปลี่ยนพื้นได้ตลอดการใช้งานครับผมหลักๆก็จะมี3สีมีสีดำสีดักบราวน์แล้วก็หนังกลับสีดักบราวน์ก็จะมีทั้งทัสเซลแล้วก็เพนนีเลยครับผมส่วนของฟุกาชินเนี่ยยังมีอีกรายการผลิตหนึ่งที่ผมคิดว่าก็น่าสนใจเหมือนกันสำหรับคุณผู้ชายที่อาจจะอยากหาทรงรองเท้าทรงออกฟอร์ดใส่ดีๆสักคู่ครับผมของฟุกาชินก็จะมีเป็นรุ่นออกฟอร์ดที่เย็บพื้นแบบโค้ชชาแนลทำเอวค่อนข้างคอดแล้วก็มีเบเวอร์เวสหรือว่าตัวเอวเนี่ยจะมีความนูนออกมาก็เป็นดีเทลที่พบได้ในรองเท้าที่ราคาสูงขึ้นหรือว่าเทียร์สูงขึ้นเหมือนกันครับผมฟิตของฟูกาชินเนี่ยผมว่าค่อนข้างเหมาะกับคุณผู้ชายที่หน้าเท้ากว้างแล้วก็คนที่เท้าแคบเนี่ยใส่แล้วอาจจะรู้สึกว่าหน้าเท้าเหลือๆนิดหน่อยแต่ว่าผมว่าเชื่อว่าคุณผู้ชายคนไทยหลายท่านเนี่ยก็น่าจะชอบ
feeling ที่ว่าใส่รองเท้าแล้วมันมี space เหลือในรองเท้าหน่อยอยู่แล้วเพราะมันก็ทำให้ใส่สบายแล้วก็บางทีถอดใส่ง่ายขึ้นด้วยแต่ว่าช่วงเอวถึงส้นของฟูกาชินเนี่ยจะอย่างที่แจ้งตอนแรกว่าเขาจะทำมาค่อนข้างกระชับเลยหลายคนอาจจะรู้สึกไม่ชินในช่วงแรกกับใส่แล้วรู้สึกมันรัดอุ้งเท้ามันรัดหลังเท้าไปหน่อยแต่ว่าอันนี้ผมเชื่อว่าหลังจากผ่านช่วง break in อาจจะสัก 1-2 สัปดาห์ไปเนี่ยมันจะใส่สบายแล้วก็ให้ความรู้สึกที่ซัพพอร์ตดีมากๆเป็นรองเท้าที่ผมว่าน่าจะควรมีไว้ในคอลเลคชันสักคู่หนึ่งเหมือนกันครับผมก็จบแล้วนะครับผมกับการแนะนำแบรนด์รองเท้าคร่าวๆที่มีอยู่ในร้านทีนี้เนี่ยต่อไปผมจะไปแนะนำว่าหลังจากที่เราได้รองเท้าคู่ใหม่มาแล้วเนี่ยหลังจากเราใส่ใช้งานไปเราจะทำยังไงหรือว่าเราจะ maintenance มันยังไงให้รองเท้าคู่นั้นเนี่ยอยู่กับเราได้นานที่สุดตามศักยภาพของมันครับผมก็ต่อไปผมจะมาแนะนำวิธีการดูแลรองเท้าเบื้องต้นนะครับผมที่แบบเราสามารถทำเองได้เลยที่บ้านก็แน่นอนครับเมื่อเราซื้อรองเท้าหนังลงทุนกับรองเท้าหนังดีๆมาสักคู่เนี่ยเราก็ต้องอยากดูแลให้มันอยู่กับเราไปได้นานๆเท่าที่มันจะทำได้นะครับผมก็อันนี้ผมจะแบ่งเป็นการดูแลหลักๆเนี่ยผมจะแบ่งเป็น2แบบละกันคือเป็น daily care กับ monthly care ก็คืออย่างแรกนะครับ daily care ก็คือการที่เราต้องทำทุกวันเพื่ออาจจะไม่ถึงกับต้องทำแต่ว่าที่เราควรจะทำทุกวันหรือว่าทุกครั้งหลังการใช้งานรองเท้าก็คือเมื่อสมมติเราใส่ใช้งานเสร็จเราควรจะมี shoe trees ครับสำหรับใส่เข้าไปในรองเท้าตัว shoe trees เนี่ยมันจะช่วยทำให้เมื่อเราใช้รองเท้าไปนานๆแล้วหัวมันไม่เชิดขึ้นทรงมันไม่เสียครับถ้าสังเกตก็เห็นว่าพอเราใส่หนังมันก็มีความตึงขึ้นมาแล้วก็มันจะช่วยดูดความชื้นจากรองเท้าด้วยครับผมแล้วก็หลังจากเราใส่ชูทรีแล้วถ้าเป็นไปได้เราก็อาจจะใช้แปรงขนม้าครับในการปัดฝุ่นรองเท้าแปรงที่เป็นขนม้าเนี่ยมันจะค่อนข้างมีความนุ่มอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้แปรงเนี่ยปัดไปบนหนังรองเท้าได้บ่อยเท่าที่ต้องการเลยมันไม่มีผลเสียอะไรการปัดบ่อยๆเนี่ยจะทำให้หนังเนี่ยมันน้ำมันในหนังเนี่ยมันขึ้นมาที่ผิวหน้าและตัวรองเท้ามันจะมีความเงาตามธรรมชาติเพิ่มขึ้นมาแล้วก็พวกฝุ่นหรือว่าคราบที่เกิดจากการใช้งานที่มันอาจจะเข้าไปติดอยู่ตามพวกรอยพับหรือว่าซอกต่างๆของรองเท้าเนี่ยมันหลุดไปได้ก็จะทำให้ลดโอกาสที่หนังมันจะแตกลงครับผมส่วนต่อไปก็จะเป็น monthly care เนี่ยจริงๆผมไม่ได้ต่างจากการ daily care ปกติเท่าไหร่แค่ว่าเราอาจจะต้องมีการลงครีมบำรุงให้กับหนังบ้างเพราะว่าหนังเนี่ยมันก็เป็นวัสดุจากธรรมชาติถ้าเราใส่ใช้งานอย่างเดียวเราไม่ได้ลงครีมมาเลยมันก็มีโอกาสที่มันจะแห้งหรือว่าแตกได้เพราะว่าหน้าที่มันก็คือปกป้องเท้าเราจากสิ่งแวดล้อมภายนอกอยู่แล้วเพราะงั้นพวกแสงแดดหรือว่าน้ำความชื้นต่างๆเนี่ยมันทำอันตรายให้ตัวหนังได้ครับผมวิธีก็ง่ายมากๆเราก็ทำเหมือนปกติคือใส่ชูทรีแล้วก็เราใช้แปรงขนม้าปัดให้ฝุ่นมันออกเยอะที่สุดนะครับผมเราปัดไปนานๆได้เลยทีนี้พอถ้าเราคิดว่ามันสะอาดแล้วหรือว่าไม่มีฝุ่นเกาะแล้วเราก็ใช้ครีมบำรุงลงได้เลยครับผมสำหรับรองเท้าหนังที่เป็นหนังคราฟหรือว่าหนังเชลหรือว่าหนังอะไรก็ตามเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้พวกบิงออยล์หรือว่าไขปลาวาฬหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่มันมีความเหนียวเท่าไหร่แนะนำเป็นพวกครีมบำรุงที่เนื้อเป็นโลชั่นนะครับเพราะว่ามันจะซึมเข้าไปในหนังได้ดีกว่าแล้วก็ไม่ทิ้งคราบเหนียวๆไว้บนรองเท้าด้วยครับผมก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานแล้วก็ทำให้หนังนิ่มแล้วก็มีความเงางามเพิ่มขึ้นดูเหมือนใหม่อยู่ตลอดครับผมสำหรับครีมบำรุงนะครับผมก็จะใช้เป็นของBrief Edge ครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างใช้ได้ง่ายแล้วก็ครอบจักรวาลดีก็คือใช้ได้ทั้งหนังคราฟหนังเชลหมดเลยสำหรับวิธีลงครีมนะครับก็ง่ายมากๆจริงเราแค่คือเนื้อมันจะค่อนข้างเหลวอยู่แล้วครับผมแล้วก็แตะขึ้นมาประมาณเล็กๆนิดเดียวแค่ปลายนิ้วครับผมเสร็จแล้วเราก็นวดลงไปบนรองเท้าครับผมนวดทีละส่วนจะเริ่มจากตรงหัวรองเท้าแล้วค่อยๆไล่มาส้นก็ได้จนมันทั่วบริเวณที่เป็นหนัง upper ทั้งหมดนะครับผม
ทีนี้อาจจะมีข้อระวังนิดนึงคือขั้นตอนการลงเนี่ยเราจะใช้ครีมแค่นิดเดียวครับผมจะไม่ได้แบบควักออกมาแล้วโปะไปเลยลงเป็นครีมบางๆชั้นบางๆนะครับเราก็จะเห็นว่าพวกรอยต่างๆหรือว่าพวกจุดที่สีมันซีดเนี่ยมันก็จะสีเข้มขึ้นแล้วก็เนื้อมันจะหนังมันจะดูดซับครีมเข้าไปครับผมทีนี้หลังจากเราลงครีมเสร็จข้างหนึ่งเนี่ยเราก็จะพักไว้แล้วมาลงอีกข้างพอเสร็จขั้นตอนนี้ปุ๊บเราก็อาจจะทิ้งให้ครีมมันซึมเข้าไปในหนังอีกหน่อยสัก5 นาทีก็ได้ครับด้วยตัวครีมเนี่ยมันค่อนข้างเนื้อมันค่อนข้างเบาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันจะซึมเข้าไปได้ง่ายถ้าครีมที่แบบมีความเหนียวหรือมีออยล์เยอะหน่อยเนี่ยก็อาจจะต้องทิ้งไว้นานกว่านี้นิดหนึ่งจากนั้นเมื่อเราลงเสร็จเราจะเห็นว่า texture ครีมมันแห้งครับเราจะเห็นว่า texture หนังเนี่ยมันจะด้านๆขุ่นๆนิดนึงอันนี้ไม่ต้องตกใจครับให้เราใช้แปรงขนม้าอันเดิมอันเดียวกับที่เราใช้ตอนแรกนี่แหละปัดไปบนรองเท้าอีกครั้งให้ทั่วบริเวณที่เราลงครีมไปครับจะสังเกตได้ว่าจุดที่เราลงครีมไปแล้วได้รับการบำรุงแล้วเนี่ยเมื่อเราเอาแปรงขนม้าปัดจากที่ texture มันขุ่นๆมันจะเริ่มมีความชุ่มฉ่ำแล้วก็มีความเงาตามธรรมชาติของหนังเพิ่มขึ้นมาครับผมก็เป็นอันเรียบร้อยครับผมง่ายมากๆสามารถทำเองได้ถ้าใครที่ใช้งานรองเท้าบ่อยอาจจะ4 วันต่อสัปดาห์ขึ้นไปอะไรเงี้ยก็ผมคิดว่าควรจะลงทุกเดือนครับผมจะช่วยยืดอายุการใช้งานได้ดีแต่ถ้าหากว่าเราอาจจะไม่ได้ใส่บ่อยขนาดนั้นหรือว่านานๆใส่ทีก็อาจจะยืดระยะเวลาออกไปเท่านี้เองครับผมก็จะช่วยให้รองเท้าเนี่ยอยู่กับเราได้นานขึ้นครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็พูดถึงไปเรียบร้อยว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยเหมาะกับคนหรือคุณผู้ชายที่มีรูปเท้าแบบไหนบ้างแล้วก็วิธีดูแลรองเท้าเบื้องต้นที่เราสามารถทำตามเองได้ง่ายๆที่บ้านนะครับผมก็หวังว่าผู้ชมเนี่ยจะได้รับความรู้กลับไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมส่วนคลิปต่อไปจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรยังไงนั้นก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับผมกับ The Decrum Menswear Channel นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ